รู้ว่าสร้างโพธงอยู่แล้วท้องแพลนป่ะหรือว่าตั้งใจฮะไม่ตั้งใจอ้าวเหรอตกใจมาก ตกใจ หน่วงก็เลยซื้อที่แอร์พอร์ตแล้วก็ไปตรวจปรากฏแบบขึ้นขีดที่โรงแรมเยี่ย ขายทองทุกอย่างลงทั้งหมดที่โพธงหมดเลยเพราะฉะนั้นเหมือนเราก็ต้องสู้อ่ะพอท้องไปสักประมาณ4 เดือนรู้สึกว่าหมดแพชชั่นจริงเหรอจริง สุดท้ายถ้าเป็นการทำอาหารเหรอใช่ทำไมแบบชีวิตนี้มันต้องแบบเหนื่อยขนาดนี้ เราคิดว่าสังคมจะมองเรายังไง ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบ the perfect mother guilty มากช่วงนั้นก็มีแอบร้องไห้กับพี่ต่อWelcome to Mothership นะคะจักรวาลของตัวคลอดบุตรไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่เย้วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราแน่นอนเป็นแม่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นสุดยอดเชฟหญิงโลกประจำปี 2025 ถูกแล้วฮะ ถูกแล้ว ถูกแล้วฮะ สุดยอดเชฟหญิ ของ ง โลก ของโลก ผู้หญิงเอเชียคนแรกปะ ใช่ เอเชียคนแรกปะแล้ว of course ค่ะคนไทยคนแรกเฮ้ยมันจะมีใครแบบที่เราสามารถพูดได้ว่าแบบฉันเป็นเชฟอันดับ1ของโลก แล้วฉันรู้จักเขา ฉันรู้จัก คนนี้ โอ้ยนั่นแหละฉันชอบจับเวลาให้เขาเกาหลังฉันด้วยคนละ1 นาที เป็นเพื่อนแอร์ด้วย เป็นเพื่อนแอร์ตั้งแต่เด็กเลยก็คือซ่ามาด้วยกัน ไม่รู้ใครพาใครซ่ามึงอะ นี้นะ ตั้งแต่แอร์เข้ามาในชีวิตก็คือ สรุปมาแชร์ ทำ กู ทุก ละ อย่างครั้งแรก เฮ้ย กินเหล้ากินเหล้า อ๋อไม่ใช่เรากินน้ำส้มกัน เราต้องเปลี่ยนท็อปิกไหมคะ ตอนนี้ก็คือบอกก่อนว่าคือนางเป็นเจ้าของร้านโพธง อร่อยมาก อร่อย แล้วจองคิวยากมาก เป็นมิชลินสตาร์เขามีร้านใหม่แล้วจ้าตอน ชื่ นี้ อว่า ชื่อว่าข้าวสารเสก ข้าวสาร อยู่ใกล้ๆโพธงเลย เราโดนแล้วเราจะเป็นอะไรไหมคะเป็นอาหารอะไรอ่ะ เป็นอาหารคือโพธง ไม่รู้จักข้าวสารเสกไง นี่มึงไม่รู้เหรอ ผีปะ เสกผีไง อ๋อเหรอ ไล่ผี หรอ เพิ่งรู้ว่าพี่ต่อบอกเหมือนกัน อ้าว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทำไมต้องเป็นชื่อเนี้ย ใช่ไล่ผี ก็แคชชี่ไหมล่ะ สงสัยไหมล่ะ เป็นอาหารอะไรนะคะ คือที่โพธงอะค่ะเป็นอาหารไทยจีนโมเดิร์นอิทโปรเกรสซีฟแต่ว่าที่ข้าวสันเสกเนี่ยเป็นอาหารไทย แต่ว่าไทยเนี่ยเราไม่ได้กำหนดว่าเราจะเป็นไทยแบบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง แต่เราจะเป็นไทยที่ pivot around ingredients of Thailand อันนี้ก็แดะมากคิดคำไม่ออก ไม่อยากจะบอกว่าเจ้าของคน1 ท่านก็คือคนนี้นะคะคนนี้นะคะเป็นเจ้าของนะคะ เป็นหุ้นแบบแค่เล็กๆนิดเดียว สรุปว่ารู้ความหมายของชื่อร้านยัง ไม่รู้ เป็นพวกแบบ CEO คืออยู่เบื้องบน ก็วันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องร้านอาหาร คือแพมเขาก็จะพวกก็รู้จักเราอยู่แล้วแหละว่าแบบนางทำรายการแบบหลายรายการเลยมีทั้ง Top Chef Restaurant War หรืออะไรต่างๆ แต่วันนี้คืออาจจะไม่ค่อยอะไรล่ะครู ไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ ไม่ ได้ ใน คุ มุ ย ม มุ ของ ม ความเป็น ท่ไหร่ แม่ คือแพมเนี่ยมีน้องพิชาตอนนี้กี่ขวบแล้ว ตอนนี้กำลังจะ5แล้วค่ะ เราจะฆ่าอุ้ยโตเร็วมากเลยอะ มาก ถ้านึกถึงคนหนึ่งที่พูดถึง working mom คือ working mom อะมันมีหลายรูปแบบอยู่แล้วแหละ เนี่ยเราเป็น working mom กันทุกคน แต่ของแพมคือจะยกตัวอย่างในความเป็นเพื่อนที่แอร์ได้คุยอะนะคะ เขาทำงานหนักมากทุกคนแม่งทำงานทุกวัน อุ้มท้องโตอะทำงานจนวันแบบจะคลอดอะ ใช่ เหมือนที่รู้มาคือ รู้ว่าสร้างโพธงอยู่ แล้วท้อง โมเมนต์นั้นอะคือยังไงอะแบบแพลนป่ะหรือว่าตั้งใจฮะ ไม่ตั้งใจ อ้าวเหรอ ตกใจมาก ตกใจ ปึ้งก็คือว่าตอนที่โปรเจกต์โพธงอ่ะเริ่ม kick off ตอนนั้นก็ช่วงปี 2018 ก่อนโควิด ตอนนั้นก็ยังแบบสนุกกับชีวิตการทำงาน แล้วเป็นคนชอบแบบ ชอบดื่ม ดื่มก็เลยแบบ อันนี้ก็ได้มาจากแอร์ หนัก ใช่ปะ ได้มาจาก เริ่มต้นมาจากแอร์ เทรนมาดี อะไรดีๆเข้าหูจริงๆ คือชอบสังสรรค์แล้วชอบคุยเรื่องงานเวลาแบบนั่งดื่ม มันแบบ โฟล์ มันอิน เสร็จปุ๊บช่วงปีใหม่ตอนนั้นก็ไปฉลองกับพี่พิษไปแบบกะฉลองเลย ปรากฏว่าไม่รู้ว่าคิดอะไรอ่ะซื้อที่ตรวจท้องมา เพราะว่าเหมือนร่างกายมันเปลี่ยนเนาะ มันเปลี่ยนซึ่งไม่เคยท้องมาก่อนด้วยนะคะตอนนั้น ไม่เคยท้องเลย แต่ทำไมเรารู้อ่ะ เป็นแม่ไงสัญชาตญาณความเป็นแม่ แปลกๆกางเกงมันแบบ ยังไง ฟิตแต่ว่าก็ไม่ได้กินเยอะใช่ ความรู้สึกอย่างนั้น เหมือน เหรอ เวลามีเมนแต่มันมากกว่าการมีเมนนิดนึง หน่วง หน่วงก็เลยซื้อที่แอร์พอร์ตแล้วก็ไปตรวจปรากฏแบบขึ้นขีดที่โรงแรมเยี่ย คือไม่ได้แบบเสียใจหรืออะไรเงี้ยแต่แบบ รู้สึกไง งานมันเรารู้ว่า
ปี 2 ปีเนี้ยเรา อืม จะยุ่งมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าการท้องไม่เคยท้องไม่รู้ว่าการท้องมันจะแบบเหนื่อย หรือมันจะยังไงเราไม่ได้แบบเตรียมการไว้ไม่ได้อยู่ในแพลนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์มันถึงจะแบบค่อยๆเซนอินใช่ เดี๋ยวนะ มันมีวันหนึ่งอะฉันอยู่บ้านเธอแล้วฉันเดามันแปลกๆ แล้วก็ยังดื่มอยู่กินไวน์กันแล้วก็แบบ อันนั้นก่อนตรวจ ก่อนตรวจใช่ปะ อันนั้น ก็จำได้ว่าแบบมันพูดมาบอกว่ากูท้องฉันก็แบบจะถือแก้วไวน์กันอยู่นะแบบเอ้าอีนี่มึงวางเดี๋ยวนี้เลยบอกว่ายังไม่รู้ยังไม่ช่วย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 ไม่ตรวจไม่รู้แบบยัง ใช่แต่ว่าแอร์เป็นคนแรกที่ทักว่ากูว่ามึงท้อง แบบมีแบบ เป็นคนแรก something แล้ววันนั้นพอตรวจปุ๊บแล้วเจอปุ๊บท้องแล้วยังไงต่อ ตอนนั้นเดินทางกับแฟนด้วยถูกไหมคะ ใช่ค่ะก็ไม่คิดอะไรก็โอเคก็ทำต่อคือแพมอะตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดี แล้วเป็นคนที่แบบถ้าเครียดอะไรหรือคิดอะไรเรื่องมันจะสลัดได้เร็วมาก ก็ท้องก็แค่ท้องก็ทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นคือแพมกับพี่ต่ออะเราขายทองทุกอย่างลงทั้งหมดที่โพทองหมดเลยเพราะฉะนั้นเหมือนเราก็ต้องสู้อะหลังชน อ๋อนี่คือแบบหมดเลยทุก หม อ ด ย่าง เลย ลงหมด ใช่เงินหมดก็เลยไปขอแอร์ค่ะ ขอสามีฉันจ้าสามีฉันจ้า แล้วช่วงนั้นคือช่วงโควิดอ่ะใครจะมาลงกับเราอ่ะ โอ้โห ใช่เราถามเพื่อนทุกคนเลยนะตอนนั้นอ่ะ ก็เป็นเพื่อนๆเป็นแก๊งเพื่อนๆมาช่วยกันเผื่อคนไม่รู้ อืม เอาจริงกูก็ไม่รู้ความเป็นเชฟความทำอาหารแบบทำร้านอาหารอะที่บอกว่างานหนักงานยุ่งอะทำอะไรบ้างวัน ตั้งแต่เริ่มโพทงเนี่ยเขาโพสความจริงก็มีเทเบิลแล้วก็มี ๆเทเบิลคือร้านที่บ้าน ใช่ สโมกคือร้านเหนือเขาอีก ใช่อันนั้นก็จะเป็นแบบ หิว แคชชวลแต่พอโพทงมาเนี่ยมันเป็นร้านที่แบบมันฟู อืม พอเริ่มตรงนั้นมันเหมือนต้องคุกคานทุกอย่าง แม้กระทั่งแบบสั่งพรมช้อนซ่อมเลือกจานคือตั้งแต่แบบ ดีเทลทุกอัน ดีเทลทุกอย่างจนไปถึงทำอาหารตอนแรก ๆ ไปตลาดเองทุกวันจำได้ว่าขับรถไปช่วงนั้นไปตั้งแต่เช้า จนถึงเย็นกับพี่ต่อ แล้วก็ฟังเพลงของ fucking hero ที่แบบ8 โมงเช้าตื่นมาไม่ต้อง แรปเลย พูดแล้วไม่เป็นแต่ว่า คือเพลงนั้นมันอยู่ในหัวตลอ ใช่ ด อยู่ในหัวมันมีประโยคนึงที่บอกว่าชีวิตเนี้ยเวลาเนี้ยไม่ต้องพักหรอกมีเวลาพักในโรงศพตั้ง โอ้ นาน ยอย่างนั้นเลยเหรอก็คือ เพลงนั้น เขาเป็นความแบบความฮึบ เป็นความเพิบแล้วแบบเครียดต้องสู้แล้วว่าเราลงเงินหมดแล้วแล้วก็แบบเดี๋ยวมีลูกอีก ลูกกำลังจะมาด้ ใช่ วย แล้วเราคือเป็นครอบครัวที่แบบแต่งแล้วแบบช่วยกันหาเงินอะไรอย่างเงี้ยไปเข้าครัวที่โพทงตั้งแต่ครัวยังไม่เสร็จมีแค่เตาอันเดียวแล้วก็ช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ก็คือ แล้วตอนท้องก็รู้สึกว่ามันแบบ มีแพ้ท้อง แพ้ท้องบ้าง มันทำงานยากขึ้น ถ้า ไหม เทียบกับคนแพ้ท้องถือว่าไม่เลยแค่เมารถครั้งเดียว แต่คือก็ถือว่าโชคดีนะที่ไม่แพ้เพราะว่าคิดดูดิถ้าแพ้ขึ้นมาแล้วแบบต้องทำขนาดนั้นอะมึงต้องทำอาหารไว้ด้วย ทำยังไง ไม่ต้องกลิ่นอีกด้วยป่ะเวลามันแพ้ท้องกลิ่นอาหารอีก สิ่งที่เราชอบที่สุดเรายังเหม็นเลยอะมันแบ แต่ บ จมูกดีมากตอนนั้น หรอ แบบกลิ่นอะไรก็คือมา นี่คือ หมด การสักเซสของโพทงนะ เพราะว่ากลิ่น ใช่ ทุกอย่างฉันรู้ ใช่ ว่ารสชาติต้องดีแน่นอน ฉันมีเซนส์มากกว่าปกติ คือตอนนั้นถึงแม้ไม่ได้แพ้ท้องแต่รู้สึกว่าอารมณ์มันเปลี่ยน พอท้องไปสักประมาณ 4 เดือนรู้สึกว่าหมดแพชชั่น จริงเหรอ จริง ส่วนแพทย์ในการทำอาหารเหรอ ใช่ฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมแบบชีวิตนี้มันต้องแบบเหนื่อยขนาดนี้ด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ หงุดหงิดกับหุ่นตัวเองด้วยกับแบบอะไรหลาย ๆ อย่างทำอะไรก็ทำได้ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเบิร์นเอาท์แต่ก็มีพี่ต่อแบบใจเย็นก่อนเงินเราอะลงไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือละ ใช่ ตอนหมดแพชชั่นก็คือช่วงท้องจนถึงคลอดประมาณ 6 เดือนเนี่ยเป็นหลายรอบมากค่ะช่วงแรก ๆ แล้วเป็นช่วงที่โพทงกำลังจะสร้างเสร็จ อ๋อคือร้านยังไม่เสร็จใช่ไหม ยังไม่เสร็จใช่เพราะมันเปิดไม่ได้ช่วงนั้นช่วงโควิด แล้วทำยังไงให้เราแบบไปต่อ ก็ส่วนตัวรู้ว่ามันเป็นแค่แป๊บเดียวแบบรู้ว่ามันเป็นฮอร์โมนพี่ต่อก็บอกเป็นไม่เป็นไรแต่ให้รู้นะมันเป็นเพราะเหตุผลนี้ไม่ใช่เพราะเบิร์นเอาท์จริง ๆ อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวมันก็น่าจะหายอะไรเงี้ย อันนี้ดีนะ เหมือนเรารู้ตัว มีสติ มีสติใช่กลับ ส ไป ติ ที่ กลับมา มีสติรู้ตัวแล้วก็ไปต่อ แล้วตอนนั้นเหมือนมีเบบี้บลูด้วยปะ มีประมาณช่วงแรกๆ มันคิดยังไง คลอดเลย มันเป็นยังไงอะ คือก็มีคนเตือนนะว่าแบบเดี๋ยวก็เป็นแบบระวังนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพัมก็ฉันเป็นคนแบบชิล positive แบบ พอซิทีฟฉันไม่เป็นแน่ เออ ก็แค่ไม่ต้องเป็นสิก็แค่บังคับจิตสิ คิดแบบนี้เหมือนกัน แต่พอแบบมันเป็นจริง ๆ คือตอนให้นมตอนกลางคืนแบบมองแบบ อยู่กัน หาลู สองคน เอ้ยเข้าใจ เข้าใจปะ เข้าใจมาก แต่มันเป็นแบบอธิบายมันเป็นแบบเสี้ยววินาทีที่รู้สึกว่าแบบ วิวเหรอ หิว โฮมี่ปะ แปลว่าอะไรวะคนนี้ อะไรอ่ะ คมนี่คมนี่ โฮมี่แบบ
ไม่ใช่มันเป็นฟีลแบบคิดถึงบ้านอะแต่เราอยู่บ้านอะแกไม่ใช่หรอเป็นคนสอนคำนี้ไม่มี โอเคแต่เก็ตคือแบบมันเหมือนวิญญาณมันออกจากร่างไปแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเลย นั้น แล้วแพมก็บอกว่าเป็นคนที่แบบคิดบวกใช่ป่ะ ค่ะ แล้วต้องไปต่อใช้วิธียังไงตอนนั้น คือตั้งแต่โตมาเนี่ยแพมเชื่อว่าถ้าเราบังคับจิตให้เราแบบไม่คิดแล้วคิดอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆแพมก็จะแบบ ก็คือเบี่ยงเบน กูไม่ เรื่ เป็ อน งไปเลย อันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้ใช่เหรอโอเคช่างมัน อ่า ก็คือเบี่ยงเบนคิดเรื่องอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แล้วมันก็ได้ผลเหรอ ได้ผล นี่เนาะ คอนโทรลจิ คื ต อเวลาเครียดเรื่อง ไม่กล้าสั่งจิต หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ โอ้ สั่งจิตตัวเองแล้วก็แต่ความจริงบางทีมันไม่ดีเพราะพี่ต่อเป็นคนแฟนแพมเป็นคนละแบบกับแพมเลยเขาจะเป็นคนที่แบบต้องคุยต้องแก้ปัญหาต้องคุยกันเรารู้ว่าทำไมถึงเป็นอะไรเงี้ยแต่แพมจะเป็นคนแบบไม่คุยยิ่งคุยยิ่งคิดมาก พอเรา แบบ ตัดจบ อ่ะเลิก แล้วก็คือข้ามไปเรื่องต่อไปเลย ข้ามไปเรื่องต่อไป สำหรับเดียนะเดียรู้สึกว่าช่วงเวลาท้องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสบายสุดละสำหรับเรานะ แต่เมื่อไหร่ที่มันออกมาเนี่ยแหละ โห มัน ด เป็น ร้าย ช่วงที่แบบเหนื่อยสุดก็เลยอยากถามแพมว่ามันสบายขึ้นไหมตอนลูกออกมาหรือว่าสบายกว่าตอนแบบฉันเหนื่อยฉันอย่างน้อยก็ยังทำต่อได้ มันมีความสบายและไม่สบายแตกต่างกันไป คือตอนท้องอ่ะความสบายคือเราไม่มีอีกชีวิตหนึ่งที่เราต้องแบบ มาดูแล เราเอาตัวเราเองให้รอด แต่ความไม่สบายคือมันขยับยากยกของก็ทำไม่ได้เหมือนเดิม ก็ยกได้อยู่แต่ว่าก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนคลอดมาเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับแพมเลยคือการให้นม แล้วมันต้องให้ทุก2 ชั่วโมงจำได้ถ้าจะไม่ผิดผ่านมานานละทั้งแบบ6 เดือนนั้นไม่มีวันไหนที่เราจะได้นอนเต็มเลยแบบศูนย์อันนั้นเป็นช่วงเวลาที่แบบเหนื่อยมากแล้วทำก็ต้องทำงานเข้าครัวแล้วต้องแยกเวลาออกมาปั๊มนม แล้วทำไง เยอะ เอา มากค่ะ เอาลูกไปด้วยไหมที่ตอน ไม่ค่ะ ทำงาน ปั๊ม แล้วก็ส่งให้ลูก ตั้งแต่เปิดโพธงมาแพมน่าจะพาพิชาไปร้านแค่แบบ3 ครั้งในชีวิตเขา เอ้าเหรอ ทำไมอ่ะ คือเป็นคนแบบ แย่มันยุ่ง แล้ว อะ แบบมันเครียด ไม่เป็น กัง เวลา วล คือเอาลูกไปทำงานด้วยไม่ได้ ไม่ได้ จนแบบ มันพะวง ไม่ได้ ใช่ โฟกัสมันไม่มี ในช่วงระยะเวลาที่กำลังทำโพธงแล้วก็มีอย่างอื่นหลากหลายมาก ในขณะที่ลูกก็กำลังจะเป็นวัยที่พอเลิกให้นมก็เดี๋ยวจะต้องเดินและเดี๋ยวจะต้องเริ่มพูดเริ่มจาและอะไรแบบเนี้ยในช่วงเวลาเนี้ยเราแบ่งเวลายังไง คือแพมอะโชคดีมากค่ะว่าแพมอะอยู่ในครอบครัวแพมย้ายเข้าไปในบ้านพี่ต่อบ้านสามีแล้วเขาก็บ้านเขาก็อยู่ในครอบครัวใหญ่มีพี่สาว3 คนที่มีลูกกันหมดแล้วแล้วก็มีพ่อแม่พี่ต่อ ก็คือมีซัพพอร์ตจากที่บ้านเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นก็สบายใจเพราะว่าเรามีคนในครอบครัวที่ ช่วยดู ช่วยดู ได้ ใช่ อันนี้ขอถามเป็นแบบเป็นฟีลอิโมชันอลหน่อย อืม คือตอนนี้พอมีลูกขึ้นมา แต่ก่อนไม่เข้าใจเลย ก็แค่ไปทำงานลูกก็แค่อยู่บ้าน แต่การที่แบบพอเราเพิ่งคลอดลูกออกมา แต่เราต้องออกจากบ้านโดยที่เราทิ้งลูกไว้ที่บ้านแล้วแบบเรารู้สึกบ้างไหมว่าแบบ oh my god I have to go back to work I'm not gonna get to be with you อะไรเงี้ยไม่มีใช่ใช่ รู้สึก guilty ไหมคำนั้นเลย guilty รู้สึก guilty มี เพราะว่าทุกครั้งที่ออกไปก็รู้สึกว่าแบบเขาก็เป็นเบบีที่แบบยังทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่มีเวลาให้เขาเหมือนแม่คนอื่น คือตอนแรกแพมเครียดด้วยเป็นเบบี้บูอย่างหนึ่งก็เครียดอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราคิดว่าสังคมจะมองเรายังไง ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบ the perfect mother ที่แบบให้นมลูกทุกรอบแล้วก็ให้นมจากเต้าไม่ได้ปั๊มเก็บแล้วก็มีเวลาให้ลูกอยู่ทุก milestone ที่แบบของเขาอะไรอย่างเงี้ย guilty มากช่วงนั้น มี ก็ pressure ใช่ก็มีแอบร้องไห้กับพี่ต่อแต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราทำโพธงทุกอย่างมันรันไปด้วยมันต้องมีเรากับพี่ต่อเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำ ก็ต้องไปต่อ เ แล้วก็ต้องปรับทัศนคติตัวเองใช่ป่ะว่าแบบอันนี้คือเราสร้างอนาคตให้ลูก ใช่ เราสร้างให้ครอบครัว ใช่ โหดมากเลยนะ เพราะว่าอันนี้คือเก่งมากนะเพราะว่าทุกวันนี้ก็เป็นอยู่ แค่แบบออกแบบออกมาหรือทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันกิลตี้มากเลยนะ นี่ เว้ ตอน ย นี้ก็รู้สึกผิดอยู่ตอนนี้ ว่าแบบทำไมเขาตื่นมาเขาไม่เห็นหน้าเราก็จะร้องไห้แล้วอ่ะ ไม่ถือว่าเธอทิ้งลูกอยู่บ้านหรอ ยังไม่มีด้วย ก็บอกว่าให้เอาลูกมา ลูกมันนอนไม่ดี เราลูกอยู่กับใครตอนนี้ นี่เลย เอาลูกมานี่ เป็นไหมคะร้องไหมออกจากบ้านแบบร้องแบบนี้ไหม กูร้องคนเดียวกูเพียงคนเดียว เดี๋ยวนี้ออกจากบ้าน อ๋อแบบทิ้งลูกปล่อยลูก ไม่ใช่ลูก yes เรา yes น่าจะเป็นทุกคนสำหรับคุณแม่ที่ต้องออกไป ใช่ ทำ ปะ งานใช่ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ ยิ่งลูกที่ยังเล็กๆ แต่ อยู่อะ คนที่ร้องไห้บ่อยๆอย่างเงี้ยปกติไหม อันนี้ต้องถามคุณหมอ เป็นคนเซนซิทีฟ ใช่
แล้วตอนนั้นที่ลูกเล็กเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกแบบเรา guilty ที่เราจะต้องออกไปทำงาน เราจัดการความรู้สึกความคิดเรายังไงให้เราสามารถแบบไปต่อได้ มันช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เราเขาเรียกว่าเดี๋ยวพูดผิดก่อนเนื้อสร้างตัวก่อนเนื้อสร้างตัวก่อนเนื้อสร้างตัว ไม่ใช่สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างเนื้อสร้าง ไม่ใช่สร้างตัว ก่อร่างสร้างตัว ให้เลือกให้เลือก 5 4 3 2 1คือช่วงนั้นเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ เป็นช่วงแบบแต่งงานกันใหม่ๆ แบบอยากหาเงินให้แบบสะ ให้ สม stable อะไรอย่างเงี้ยให้ stable เพราะว่าทุกครอบครัวก็เป็นก็เลยรู้สึกว่าการที่จะต้องทำงานเนี่ยมันเพื่ออนาคตของลูกด้วยของครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือพันแต่งงานกับพี่ต่อมาเนี่ยพี่ต่อบอกเราตลอดว่าแบบเราต้องพึ่งครอบครัวตัวเอง คือเราไม่อยากไปขอใครเราต้องเก็บครอบครัวใหม่อยากค่อยๆเก็บของเราไว้เผื่ออนาคตอะไรเงี้ยแล้วก็พันรู้สึกว่าการที่เราหาเองได้อะในใจน่าภูมิใจเจ๋งอะในแบบในความรู้สึกของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบฉันต้องหาด้วยตัวเองให้ได้ ก็ขายทองขายอะไรหมดแล้วของตัวเองไง ก็แบบลงทุนไปเยอะ ลงทุนเยอะมาก ทำงานเยอะจริง แล้วที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้อาจจะไม่ต้องถ่ายรายการเยอะอยู่ก็จะมีเวลาให้ลูกวันนั้น แบ่งเวลายังไงพาลูกเขาไปทำอะไรหรือว่ามีแพลนอะไรบ้าง ความจริงไม่ได้แบ่งแบบเป๊ะขนาดนั้นคือแพมก็ day by day คือสมมุติว่าเดือนนี้เรามีงาน6วันต่ออาทิตย์แล้ว1วันที่มีให้ลูกแพมก็จะไม่ทำงานเลยไม่ตอบแชทไม่ตอบอะไรเลย ทำงานก็ไม่ตอบแชทค่ะแพนพูดต่อ แบ่งงานแบ่งยังไงก็คือความจริงไม่มีสูตรตายตัวว่าแบบเวลาเท่านี้แบบอะไรสักอย่างแต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยงานด้วยเวลานะคะเวลาทำงานมัน70แล้วก็อยู่กับลูกประมาณ30ซึ่ง30ที่เหลือก็คือ 100% อยู่กับลูกเล่นเกมตอนนี้เขาชอบเล่น Monopoly ก็เล่นกับ จริงเหรอ Monopoly แล้วเหรอ Monopoly เล่นเชสแล้วจ้า นี่ไง quality time ที่บอก Taylor Joy เขามีเวลาอยู่บ้านน้อยแต่ว่าเวลาทั้งหมดนั่นคือ quality time ใช่ เวลาคุณภาพ เหมือนจะบอกที่อาไปอ่านมา บางคนเนี่ยคิดว่าอยู่บ้านกับลูกศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านกับลูกทั้งวัน แต่คุณเล่นมือถือทั้งวัน คุณดูทีวีของคุณเองทั้งวันแล้วให้ลูกเล่นอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็น quality time ที่แท้ทรูเขาจะมีเหมือนเป็น rule อันนี้ช่วงเวลามันไม่ค่อยฟิกเท่าไหร่อ่ะมันมี999 rule 9 นาทีตอนเขาตื่นตอนเขาก่อนนอนตอนเขากลับมาถึ ซึ่ง งบ้าน ไม่ได้เยอะมากแต่ขอให้แบบสุด เป็น quality สุดๆอยู่นั่งคุยกับเขาให้เขา 100% แค่เนี้ยมันยังดีกว่าคุณอยู่ด้วยทั้งวันและ ทำของ ไม่ใช่เป็น quality time จริงๆ อันนี้ก็เผื่อแบบ ก็เป็นอีกทางเลือก เป็นอีกทางเลือก เพราะ หนึ่ ทุ ง กวันนี้เบนก็ทำแบบนั้น คือแอร์อยู่ทั้งวัน ใช่ แต่พอเบนกลับมาเบนก็จะเอา เบนก็ quality time ของตัวเองไป ข้ามไปแดกเลย อย่างของแพมเนี่ยก็ช่วงเวลาที่มีก็คือจะตัดทุกอย่างแล้วก็ให้ลูกอย่างเดียวเท่านั้น แล้วสมมติว่าเวลาเราไปทำงานอะแล้วลูกอะที่ไม่ได้อยู่กับเราเขาอยู่กับใคร อืม เขาทำอะไร ก็คือ1อยู่กับพี่เลี้ยง พี่ตา พี่ตาซึ่งแบบดีมากคุยกับลูกทั้งวันคุยแบบจุ๊บ แล้วเขาสอน ทั้ง ดี วัน ด้วย มาก ใช่ไหมเขาสอนดี สอนดีแล้วก็แบบรักลูกเราจริงๆแล้วก็อยู่กับพ่อแม่พี่ต่อแล้วก็cousins เขาเพราะฉะนั้นเขาไม่เบื่อเลยคือเป็นบ้านนี่เขาคือเขาชอบอยู่บ้าน อ๋อเขาจะมีเด็กวัยเดียวกันด้วย ใช่ ใกล้ๆกั ค่ะ น ใกล้ๆกันแล้วก็แบบเล่นกันทั้งวันไม่มีแบบคุยกันทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้แพมรู้สึกไม่ สบายใจ guilty อะ ตอนนี้ไม่ guilty แล้ว อ่ะ เมื่อกี้คำถาม guilty ก็เลยคิดว่าย้อนกลับไปเรา guilty ขนาดไหนอะไรแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้โหยเราเยอะ ไม่ได้โหยหาเราเยอะ แล้วอย่างเงี้ยคนแม่ส่วนใหญ่ก็จะนอยเวลาแบบอุ๊ยลูกติดพี่เลี้ยง อืม ท็อปิกเนี้ย อืม เรานอยไหมตอนแรกนอยขมอน ก็คือแบบ คิดมากน้อยคิดมากว่าลูกแบบไม่รักเราที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นไปแบบนั้นเพราะว่าตัวเราเองเราเลือกที่เราจะแบบทำงานเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่เวลาคุยกับลูกเราก็คุยกับเขาแบบก่อนนอนว่ารักกันที่หนึ่งอ่ะก็มามีรู้แหละว่าเขาแบบโกหก พูดให้มามีดีใจเขาบอกโอเคมามีเป็นมามีเนาะตาเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมเขาบอกว่าแล้วเวลาเขาแบบร้องไห้คิดถึงตาทำก็จะบอกอ๋อรักมามีแต่ว่าติดพี่ตาใช่ไหมเขาบอกว่าใช่คือเขาก็รักพี่ตาแหละเพราะเขาก็อยู่ด้วยกันแบบ ต้อง24 เย ชั่วโม อะ ง ที่ เนอะ สุ ต ด ลอด ใช่ ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีด้วยนะที่เจอพี่เลี้ยงที่ดี ใช่ เราไว้ใจได้แล้วรักลูกเรา ใช่ แพมมาเดินทางต่างประเทศบ่อย แล้วพอเวลาเดินทางเนี่ยพี่ชาเขาก็ต้องให้ตาเป็นคนให้พี่เลี้ยงเป็นคนกล่อมเขาก็ติดอะไรเงี้ยทีนี้มีวันหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวคราวนี้ไปนานหน่อยนะแบบโอเคไหมเขาก็แบบ yes ได้อยู่กับพี่ตาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยขนาดแพมแบบ
วันนี้แพมไม่ทำงานแล้วกลับไปแล้วก็แบบมีเวลากล่อมลูกเนี่ยเขาก็จะแบบขอให้พี่ตากล่อม เอาจริงเหรอแล้วเราหน่อยไหม เอาหายน้อยนานแล้ว เอาหายเลยนะแต่ตอนแรกมันก็ต้องมีแบบ ตอนแรก ดง น้ เะ อยแต่คือก็แพมบอกก็อุ้มเขามาเลยร้องไห้ก็ร้องแล้วก็แบบเดี๋ยวอ่านหนังสืออะไรเขาก็เลิก ก็เดี๋ยวเขาก็ลืมใช่ไหม แล้วตัวเราอะทำให้เราหายหนอยยังไงได้บ้าง ก็คือคิดว่ามีพี่ตาเนี่ยก็บุญแล้ว หมายถึงว่า จริง ช่วยแค่นี้ได้คือแบบดีมาก คื แล้ อ ว ถ้าไม่มีนี่ ถ้าไม่มีหนักกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้นเลือกก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แล้วเวลาที่เราได้อยู่กับลูกจริงเป็น quality time เนี่ยเราสปอยลูกไหม ไม่สปอยค่ะแพมจะเป็นคนที่แบบความจริงอยากจัดระเบียบมากกว่านี้ แต่ เอาเท่าที่ ไม่ ได้ มีเวลาเท่าที่ได้ถึงแม้เราแบบระเบียบแค่ไหนไม่สปอยแค่ไหนอ่ะคนอื่นก็สปอยอยู่ดี ใช่แล้วทำไงคือเพราะเราอะให้ลูกอยู่กับปู่ย่าตายาย ถูก ทุกคนสปอยเยอะไหม สปอยทุกคน แล้วแฮนด์ยังไงก็ปล่อยให้เขาสป ทำ อ อะไร ย ไม่ได้แบบไม่กำกับเลย เพราะว่าขอบคุณ ก็จริงเนาะ ไม่มีหน้าไปกำกับอะไร ไม่กล้าที่จะพูดอะไรทั้งสิ้น แต่คืออย่างแม่แพมเนี้ยเขาก็สปอยแบบซื้อของให้ทุกครั้งที่ไปห้างไปเจอกันก็จะมีแบบของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยแพมก็รู้สึกว่ากลัวเขาจะไม่ appreciate ในของที่เขาได้มาแพมก็บอกเขาตลอดว่าป๊าแบบนี้ไม่มีเงินแล้วนะอะไรเงี้ยก็จะพูดอย่างเงี้ยว่าแบบมันหาเงินยากนะอะไรเงี้ยเนี่ยมันมีก็ต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่นสมุดที่ญี่ปุ่นแล้วก็หาเงินมาเนี่ยได้แค่แบบของยังไม่ถึงชิ้นนี้เลยอะไรเงี้ยก็พยายามสอนให้เขารู้แล้วพยายามกรอกไปในหัวเขาว่าเราไม่มีเงิน ทำไมอ่ะ เขาจะได้รู้ค่าของเงินเลย ใช่ เพราะว่าทุกคนสปอยเขาหมดเลยแป๊บนึงก็แบบอันนี้ยังไม่มีแล้วทำไมเราต้องมีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปขอปู่ย่าตายาย ใช่แต่ทุก อ๋ วั อน ใช่ นี้ เขาทำแบบนั้นเลยบอก ทุกวันนี้ ไม่เป็นไร บ้าน เดี๋ยวไป เราก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวไปขอพี่ตาไปขอพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงมีตังค์ พี่เลี้ยงยังซื้อของให้ลูกเลยเพราะแพมห้าม แล้วพี่เลี้ยงแบบอยากให้ลูกได้ของอย่างเงี้ยแต่ จริงเหรอ เอาเงินตัวเองซื้อให้แต่แพมก็บอกตาว่ามันไม่ใช่ประเด็นว่าแบบ มีหรือไม่มี ไม่ใช่ประเด็นว่ามีหรือไม่มีประเด็นมันคือไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาได้อะไร ง่ายๆ ของแพมเนี่ยก็เริ่มโตแล้วเวลาเราจะออกไปทำงานเขามีไหมอย่างของแอมอย่างเงี้ยลูกจะบอกว่าแบบวันนี้ไม่ไปทำงานได้ไหมวันนี้ไม่ต้องไปอ่านข่าวได้ไหมแบบอยู่กับเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตัวเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เขาแบบแค่อยากจะขอแค่อยากจะขออะไรแบบเนี้ย เพิ่งเป็นประมาณกลางปีแบบ6 เดือนเนี้ยค่ะเพิ่งเป็นที่เขาพูดว่าแบบมามีหยุดทำงานสมมติบางทีมันต้องตอบไลน์หรือแบบมีมีตติ้งคุยโทรศัพท์เขาก็กำลังเล่นกับเขาอยู่แล้วมันต้องเดินออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแรกๆนี่แหละที่บอกว่ามามีไม่ทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยเพิ่งมีรู้สึกดีขึ้นมาเลยมีคนแบบโหยหาใจ ปกติเขาก็แบบไม่ค่อย ไม่เลย โอ้ ไม่อย่างนี้เรารู้สึกยิ่งแบบ เดี๋ยวถ้าทำตัวดีๆก็อาจจะได้เป็น new best friend ไม่ใช่คือแม่ได้เป็นแค่ ใช่แม่ได้เป็น เขา เนี่ย ไปรู้มาเขาก็ไปเที่ยวเวลาพักเขาก็ไปเที่ยวกัน3 คนนะเขาก็ไม่เอาพี่ตาไปนะ ใช่ เขาก็เลี้ยงกันเองบอกเหนื่อยมากใช่ปะ ปีหนึ่งต้องมี เหนื่อยกว่าทำงานไหมเรียนลูกเหนื่อยกว่าทำงานนะ จริงจริง คือปีหนึ่ง เหนื่อยก ต้อ ว่าง มี จริง แบบทริปหนึ่งที่เราต้องไปกัน3 คน คือมีความสุขนะ แต่ว่ามันเหนื่อยมากมันต้องใช้ energy แบบเยอะมากจริงไหมตอนโตอ่ะต้องเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะจนถึงเขานอนเลยอ่ะแต่คือตอนที่ไปเที่ยวลูกเนี่ยรู้สึกว่าแบบแฮปปี้มากแล้วรู้สึกได้คุยกับเขาได้เข้าใจเขาอีกสเต็ปหนึ่งไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแฮปปี้มาก เขาบอกเนี่ยว่าเขาอยากเป็นอะไร เปลี่ยนไปทุกวัน เขาอยากเป็นอะไร ตอนแรกๆ พี่ชาเขาเหมือนแพมมากเขาจะแบบมีจริตจักรานแบบ มาก น่ารัก ตอนนี้มีช่วงหนึงเขาอยากเป็นเชฟ โอเคเป็นเชฟด้วยเหรอ ดีใจมากเคยอยากเป็นเชฟช่วงหนึ่งแบบทำอาหารถ่ายวิดีโอนึกว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ หมดไปแล้ว Food blogger หมดไปแล้วตอนนี้ หม เป็ ด นอะไร ไปแล้ว ตอนนี้อยากเป็นหมออ ม ชอบแบบ อ๋อ เอามาตรวจ แต่เดี๋ยวก็เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนไปเรื่อย ยังหา เปลี่ยน ไม่ ใช่ไหม ได้ คะ เด็กๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้ถุงกอล์ฟอะไรอยู่เต็มบ้านเลยจ้ะ โอ้ย เวลาก็เปลี่ยนใช่เด็กๆเขาก็หาเอง อยากมากค่ะ แต่ว่าแบบไม่ได้อยากแบบพูดกับเขาบ่อย เพราะว่าอยากให้เขาเลือกเองเขาเรียกว่า business เราก็คือเกี่ยวข้องกับอาหารหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเขาเป็นเชฟหรือว่าสนใจทางด้านอาหารธุรกิจ มันก็ต่อยอด ช่วย เลย ใช่ ต่อยอดไปได้เลยแต่เขาก็เป็นอะไรก็ได้เนาะ อืม ทุกวันเนี้ยเขารู้ไหมว่าแม่เป็นเชฟระดับโลก เขารู้ว่าเป็นเชฟแต่ว่าไม่รู้ว่าได้รางวัลอะไรมาบ้าง อ๋อแล้วบอกเขาปะ คือบอกแต่เขาคงเด็กอ่ะเขาไม่รู้ ไม่ ว่า เข้า แบบ ใจ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันสำคัญขนาดไหนอะไร อ๋อเหรอ เงี้ยแต่เขาก็ดูแบบมีแบบบนทีวี เออ แต่เขาก็คงไม่ได้คิดอะไรทีวีก็
ทุกคนก็อยู่อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงเหรอทุกคนอยู่เลยเหรอบนทีวีอ่ะ คือเขาก็คงไม่คิดว่าแบบเพราะ YouTube ก็มีใครก็ได้มาแล้วว่า มัน เด็ก ไม่ ส ใช่ มัย สมัย นี้ ก่อน เออ แบบที่แบบว่ากว่าจะออกทีวีเนอะ ใช่สมัยนี้ YouTube Netflix อะไรเงี้ยมันก็เยอะ แม่เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ ไม่ใช่ล่ะ เป็น เขาไม่รู้คำว่าเขาไม่รู้ อ๋อแล้วเขาคอมเมนต์อะไรบ้างเวลาเขาดูทุกอย่างปะ ดูเพราะว่าคุณย่าเนี่ยเขาจะเปิดทุกครั้งที่แบบออนแอร์ อ่า แล้วก็ลูกก็อยู่กับคุณย่านี่แหละ โอ้ยแล้วอย่างนี้ลูกก็ได้กินอาหารอร่อยๆ จากเชฟระดับโลกทุกวันเลยสิ ที่บ้านไม่ทำ ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่ ไปที่บ้านมันทีไรมันสั่งจากข้างล่างก่อนเลย คือวางหมวกไว้ที่ร้านค่ะ คือขนาดดูรายการอาหารยังไม่อยากดูเลยมันเครียดอะ จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ คือไม่ได้แบบโหแหย่ขนาดนั้น แต่ถ้าให้เลือกได้ก็อยากดูแบบเกี่ยวอะไรโลกแตกหรือแบบ ฮะ ไซไฟอะไรอย่าง เกี่ เงี้ ยวยอะไรกับโลกแตก แต่ว่า ไม่ได้ อย่างเงี้ยไปเที่ยวมือไปแล้วคาราโอเกะกันกูไม่ไป คืออยากเป็นเหมือนคนเป็นลูกค้ามากกว่าเป็นคนทำเวลาอยู่บ้านอะไรเงี้ยซึ่งพี่ต่อก็เป็นคนทำ อ๋อ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว พี่ต่อนี่คือ เป็น เอา ทุก จ อ ริ ย่าง ง เป็นทุกอย่าง เก่ ให้ ง แพ เน ม อะ จริงๆคือแพมแค่รับผิดชอบหน้าที่ในครัวเลยใช่ไหมดูเรื่องอาหาร 0.1 แค่นั้นเลย 0.1 เลยเรื่องอื่นน่ะนู่นนี่นั่นคือการบริหารทุกอย่างคือพี่ต่อเขาทำหมดเลย อืม ถ่ายภาพเมนูถ่ายโปรดักชันทุกอย่างคือตอนนี้ทำเองหมดเลยทุกอย่าง คอนเซปต์ วาง concept direction ของทุกอย่าง ทุกอย่างพี่ต่อทำหมด โอ้ เลย ย แล้วออกมาดูดีมากเลยนะ เพราะว่าถาม โปร แพ ดั ม กชั่นของ อะไร โปร แพมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง ใช่ ตัวเลขไม่ต้องถาม ไม่รู้เรื่องเลย กำไรขาดทุนอะไรไม่ต้องรู้ ไม่รู้ ที่เขาส่งมาในกลุ่มคือไม่รู้ ไม่รู้ เรื่อง เรื่องเลย มันมีรางวัลอะไรที่ใหญ่กว่า World Female Chef ยูนิเวิร์สเหรอ ของจักร มันมีอะไรอย่างนั้น ไม่มีว่าความจริงทุกรางวัลแบบใหญ่และสำคัญหมด แต่ว่าแบบไอ้ World Best Female Chef เนี่ยมันยิ่งใหญ่ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นให้ผู้หญิง แล้วก็ปีหนึ่งมีแค่แบบคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้ว what's like next for you อะ มีคนถามเยอะแต่ว่าแบบถ้า next ในแง่ของงาน อืม ใช่ไหมคะ ก็ขยายร้านไปเรื่อยๆ ขยายกรุ๊ปไป แต่ว่าความเป็นเชฟเราก็คืออยู่ที่โพธง แต่ขยายเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่พี่ต่อละที่จะขยายไป เพราะว่าในโพธงหรือว่าในเชฟที่บิวกันมาเนี่ยมันมีคนที่แบบเก่งๆ แล้วอยู่กับเรามานาน ถ้าเราหยุดอยู่กับที่อะซีลิ่งเขาแบบมันสุดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เปิดร้านทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เคเตอริงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนทำให้เขาได้โตไปในทิศทางอื่นๆได้มากขึ้น เราก็ยังอยู่กับเราด้วย ใช่ค่ะ แล้ว what's next for you as a mom อีกคนไหมอีกคนไหม อุ้ย อุ้ยบอกได้ไหมพี่จี้ เดี๋ยวนะถ้าอันนี้ออนแอร์เมื่อไหร่ เอาอะไรมาเลยเฮ้ย อย่าบอกนะ ยังเดี๋ยวจะไปใส่เดือนหน้า แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรน้อง แข็งแรงขนาดนี้ เพราะว่าเพิ่งไปรู้มาว่านางเพิ่งไปทำตัวอ่อนไว้แล้ว ใช่ ได้กี่ตัว ได้6 ตัว 6 ตัวคือตรวจแล้วเรียบร้อยปะ เรียบร้อยทุกอย่าง ได้สมบูรณ์6 ตัว อืม รู้ไหมว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง หญิง3ชาย3 โอ้ย ก็คือจะใส่ทั้งหมดเลย6 ตัวพอ ใส่ไปเลย แล้วยังไงก็คือตอนเนี้ยพอเรารู้แล้วนี่ก็ท็อปจุฬานี่เพราะอะไรถึงทำไมถึงเลือกจุฬาดูเลิกหรือว่าอะไร ไม่ดูอะไรเลยดูงานค่ะ ดูงาน ดูงาน คือเพราะว่าอะไรคือหลังจากนั้นคือจะว่างขึ้นเหรอ เอาตรงๆไหม เอาตรง ต้องมีแบบทริปกินเหล้าอีก1 ทริป กินเหล้าเอาเหล้า คือต้องมี ก่อนความ ฉลอง ปุ๊บ เพราะว่ากำลังจะบินไปอิตาลีไปรับรางวัลไอ้ World Best Female ก็ต้องมีฉลองกันบ้างคือกลับจากอิตาลีก็คือท้อง ปุ๊บ เล เลย ย โอ้ยดีเฮ้ยเราก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบ complete ดีเนาะ อืม ก็เราได้รางวัลใหญ่โตมโหฬารค่ะพี่ปุ๊บเราพร้อมที่จะเป็นแบบ next step แล้ว ก็เติบโตร้านอาหารแล้วเราก็ต้องมาเติบโตครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นนะคะฟังเรื่องของทุกคนแล้วเนาะเป็นคนทำงานด้วย แล้วก็เป็นคนต้องมีลูกไปด้วย ความรู้สึกผิดมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเราเลือกไม่ได้ มันคือการสร้างอนาคตสร้างความภาคภูมิใจให้กับลูกด้วยอ่ะคือด้วยระยะเวลาที่เขากำลังจะโตมา เราสามารถสอนเขาได้ มันจะกลายเป็นความภูมิใจในอนาคตด้วยซ้ำอะเพราะว่าเขาคงมองย้อนกลับมาว่าโอ้โหคุณแม่ทำงานขนาดนี้ เพื่ออนาคตที่เขาแลกมา เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายบ้านเป็น อันเนี้ยก็เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน แล้วอย่ารู้สึกผิด เพราะว่าคุณกำลังทำเพื่อชีวิตหนึ่ง บางคนไม่ได้ทำเพื่อชีวิตหนึ่งด้วยทำเพื่อทุกชีวิตที่รออยู่ที่บ้านถูกต้องฝากแพมให้กำลังใจคนที่ดูอยู่ ค่ะ ที่ ก็ แบบอาจจะรู้สึกคล้ายๆกันเลย ไม่อยากให้คิดมากเพราะว่าทุกคนก็เป็นแพมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะอยู่บ้านเลี้ยงลูก 100% 50% หรือว่าจะทำงานแบบ 100% เลยสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่เราว่าเรามีความสุขไหมแล้วก็อยู่ที่
ความฝันอยู่ที่เป้าหมายที่เราจะไป ถ้าเป้าหมายเราชัดเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรก็เดินทางไปให้สุดไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นขอให้อยู่ในเขาเรียกว่าบรรทัดฐานว่าเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรมองยังไง ถ้าเรามีความสุขแล้วเราไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเราไม่ได้ทำร้ายใครก็คือจบ ลูกเขารู้อยู่แล้วแหละว่า เราคือแม่เนาะ อืม ใครจะว่าไงก็ช่างเขาค่ะ ช่างแม่ง ก็พูดถึง working woman เนี่ยก็ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบ strong มาก อืม ๆแล้วเก่งมากๆอ่ะคนหนึ่งก็คือเพื่อนพวกเรานะคะคือเชฟแพมนะคะ ใช่ ก็ปรบมือให้เชฟแพมด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นการที่จะเป็นผู้หญิงที่ strong ได้เนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ถูก หนึ่งตัวช่วยในการดูแลตัวเองเนี่ยคือการที่เราต้องทานโปรตีนให้ครบในแต่ละวัน ถูก ฉันต้องกินโปรตีนเสริมทุกวัน ถูก ก็คือนี่จ้ะเลิฟโปรตีนนะคะเราเคยรีวิวกันไปแล้ว คือตอนนี้เขามีสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตร power of love นะคะ เป็นสูตรชาไทยจ้า ใช่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยคืออร่อยมากๆ เดี๋ยววันนี้จะมาชงให้กินกัน ดิฉันติดชาไทย ติดชาไทยเนี่ยไหม ทุกคนก็ได้ คน ไม่ ไทย แล้ว ไง สิ่งที่พิเศษจากสูตรใหม่เนี้ยคือ ใช่ มันเป็นสูตรที่จดมาสำหรับการบำรุงครรภ์โดยเฉพาะ อืมอย่างที่ใครรู้เนี่ยเวลาแม่ตั้งท้องเนี่ยคือโปรตีนเนี่ยก็เป็นสารอาหารสำคัญเหมือนกัน ใช่สำหรับ สำหรับ ทารก ทารกนะคะ แล้วก็สำคัญสำหรับตัวแม่ด้วยนะ ใช่ อ่า ง่ายมากๆเลยอันนี้แล้วก็ฉีกซองนะจ๊ะแล้วก็ผสมน้ำประมาณ 200 ถึง 250 ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะเป็นสูตรเดียวที่มีวิตามินสำหรับการบำรุงครรภ์ คือจริงๆอ่ะ อร่อยด้วย มันกินได้ตั้งแต่ช่วงระหว่างท้อง ค่ะ ด้วยแล้วก็ตอนเราคลอดออกมาแล้วอ่ะแล้วร่างกายบางทีมันอาจจะไม่แข็งแรง ขาดสารอาหาร ขาดสารอาหารต่างๆ ก็กินต่อเนื่องได้ไปจนถึงช่วงที่ให้นม ใช่ จริงๆเราไม่ให้นมก็กินได้เหอะไข่ กิ ก็ น กิน ได้ ได้ พ่อกินได้ตลอดฉันกินทุกวัน เพ จ้ะ ราะว่าถ้าสารอาหารมันเยอะชิมได้ปะ ไม่ให้ ซึ่งแล้วโปรตีนนะคะเป็นสูตรที่คุณหมอคิดขึ้นมา อืม ใช่ไหมไม่ว่าจะลดไหนเนี่ยเพราะว่าคุณหมอเขาใส่ใจมากเลยนะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ทานได้ตั้งแต่ ชิมเลย ก่อนท้อง ชิมเลย แล้วก็หลังคลอดแล้วบำรุงแม่และลูก อร่อย ปรากฏติดหวัดกันหมด อร่อยอ่ะ อร่อย ไม่ห เล วาน ย อ่า เหมาะมา อก ร่อยอ่ะ เหมือนชาไทยเลยอ่ะ ก็คือชาไทยเลยแต่ไม่หวาน โยปกติเวลากินโปรตีนอะมันจะมีความแบบสักๆผงๆแต่นี่คือ ใช่ ไม่นะ อร่อย นี่เหมืน gravy ชาไทยเลย texture อ่ะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยคือมันดีมากเพราะว่าจะช่วยให้เพิ่มพลังงานให้คุณแม่เนี่ยไม่อ่อนเพลียง่ายนะคะ ช่วยดูแลภูมิคุ้มกันของแม่ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบำรุงน้ำนมด้วย อืม คือดีมากอันนี้สำหรับคุณแม่นะ ค่ะ ส่วนคุณลูกทำอะไรให้คุณลูกบ้างคะ คือสูตรเนี้ยนะคะ เขาจะเหมือนกับว่าเขาจะมี LG นะคะ ซึ่งเป็น DHA ที่สกัดจากสาหร่ายทะเล เป็น ค่ะ ไมโคร LG ค่ะ ก็คือแหล่งกำเนิดของ DHA อ่ะ อ๋อ ซึ่งเราอยากให้ลูกได้อยู่แล้ว เพราะว่า ค่ะ ก็มีความเชื่อในเรื่องของการที่จะทำให้ลูกฉลาดด้วย อ่า ใช่ไหมคะแล้วก็ บำรุงสมองลูก บำรุงสมองแล้วก็มีโคลีนที่ช่วยเสริมสร้างการพัฒนาแล้วก็บำรุงสมองลูกด้วย เพราะฉะนั้น1ซองนะคะบำรุงได้ทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูก เรากินยังฉลาดทันปะ ไม่ทันละกูไม่ไปละคือแต่อีกอันนึงนะคะ คือความหวานเนี่ยมาจากย่าหวานนะคะ คนที่เป็นย่า คนที่เป็นย่าหวานคนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็สามารถทานได้ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แพ้น้ำวัวก็ทานได้เหมือนกัน อืม นะคะ นี่เป็นโปรตีนจากข้าวด้วยนะคะ คือพอเป็นโปรตีนจากข้าวมันจะย่อยง่าย อืม แล้วคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยกินได้ดื่ม ถูก ได้ ต้องแล้วก็ไขมันก็ต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย 1 กล่องมี10 ซองค่ะ จัดไปเลยค่ะ ฝากร้านค่ะ ก็อยากฝากร้านอาหารโพธงนะคะ แล้วก็มีข้าวสารเสกโทราอิสคายาแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีเปิดใหม่ชื่อระอุนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม The Restaurant War Thailand Season 2 นะคะ ทางช่อง 7 ค่ะ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ เย้ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณ คะ นะคะ ค่ะก็ฝากติดตามรายการยานแม่ด้วยนะคะออนแอร์วันพฤหัสนะคะ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะตอนเวลา1 ทุ่มตรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย